สวนพริกค่ะสวนพริกของชาวบ้านที่รอดจากกันน้ำท่วมเพราะเป็นที่สูงเจ้าของสวนยิ้มแน่นอนเลยล่ะปีนี้พริกโอ้น่าดีใจด้วยนะคะถ้าน้ำท่วมเนี่ยคงโหเหเลยพริกกินราคาแพงอยู่ด้วยรอดนะคะรอดตรงนี้รอดนะคะเพราะเป็นที่สูงน่าดีใจกับเขานะคะปีนี้พริกมีราคาด้วยเยอะนะคะเยอะมากพริกโอ้เป็นอะไรที่ดีใจกับเขาไปด้วยเขาเสียข้าวแต่เขาก็ยังเหลือพริกพริกนี้ได้ราคาดีกว่าข้าวนะคะพริกได้ราคาดีกว่าข้าวเดี๋ยวนี้พริกกินในตลาดร้านค้าเนี่ยกิโลละร้อยกว่านะคะแล้วนึกดูการข้างหน้าเนี่ยกว่าจะหมดปีน่าภูมิใจนะคะดีใจกับชาวบ้านด้วยค่ะดีใจกับชาวบ้านชาวสวนสมหวังดังใจนะคะมีต้องได้อยากต้องเสียอยากแต่ก็ยังดีนะคะเสียงนกค่ะเดินเลาะชายป่าชายเขาเล่นๆมาชายทุ่งไม่ใช่ชายเขาที่นี่มีเขาพูดไปเรื่อยเลยนะคะดูความเผ็ดของพริกแต่ละต้นดีคะดีใจกับเขามากๆนะคะ